1 วันในย่านทรงวาดกับหนังสือ1 เล่มเพื่อที่จะตามหาเรื่องราวของกลิ่นและความทรงจำ Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take. หนังสือที่เราพกมาอ่านด้วยในวันนี้ว่าด้วยเรื่องราวของกลิ่นค่ะกลิ่นของดอกไม้กลิ่นของฝนตกกลิ่นของคลื่นทะเลไปจนถึงกลิ่นของความกลัวหรือว่าไกลเป็นจนถึงกลิ่นของอวกาศเลยด้วยซ้ำชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะคือ Note เขียนโดยคุณกันนาทีนีรพลสำนักพิมพ์ Avocado Book แล้ววันนี้เราก็จะมาตามหากลิ่นไปด้วยว่าในโซนทรงวาดที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้จะเจอกับกลิ่นอะไรในหนังสือเล่มนี้บ้างหัวลำโพงเป็นที่แรกที่พวกเราแวะมาค่ะเพราะว่ามีงานหนังสือพอดีแล้วเคยไหมคะทุกคนที่กลิ่นบางกลิ่นทำให้เรานึกถึงสถานที่เก่าๆในความทรงจำนึกถึงใครสักคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรืออาจจะทำให้นึกถึงเรื่องเล็กๆอย่างลูกอมที่เคยชอบในตอนเด็กส่วนเราจะมีกลิ่นของความชื้นค่ะที่เป็นกลิ่นในความทรงจำโดยเฉพาะกลิ่นของแอร์ร็อบบี้โรงแรมเพราะว่าตอนเด็กๆเวลาได้ไปพักโรงแรมก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยแล้วมันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังได้มาเที่ยวแล้วส่วนหัวลำโพงนะคะก็เป็นกลิ่นที่ทำให้เรานึกถึงความสุขที่ได้นั่งรถไฟระหว่างไปเที่ยวเหมือนกันแล้วทำไมกลิ่นถึงทำให้เรานึกถึงอดีตล่ะในหนังสือก็ให้คำตอบไว้ว่าระบบลิมบิกมันจะมีความวิทยาศาสตร์นิดนึงนะทุกคนระบบลิมบิกมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เรายังเด็กทำให้มันเก็บความทรงจำตอบสนองต่ออารมณ์และความรู้สึกได้และเวลาที่ถูกกระตุ้นด้วยกลิ่นก็จะไปถูกเก็บไว้ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของลิมบิกเหมือนกันมีบทบาทในความทรงจำระยะสั้นเมื่อเราได้กลิ่นแล้วมันไปกระทบกับสมองในส่วนนี้อารมณ์และความรู้สึกก็จะถูกเรียกกลับมาด้วยกลิ่นเลยสามารถเรียกความทรงจำได้ค่ะลึกซึ้งและวิทยาศาสตร์มากๆที่2ที่เรามากันนะคะก็คือร้านคาเฟ่ลิมเป็งฮั่วหลีเพื่อที่จะมาพบกับกลิ่นที่2กันคือกลิ่นของกาแฟเคยรู้สึกเป็นคนนอกวงการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งบ้างไหมคะสำหรับฉันรู้สึกแบบนั้นเมื่อพูดถึงกาแฟผู้เขียนก็คือเป็นคนกลุ่มน้อยที่ไม่ทานกาแฟนั่นเองเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะทุกคนทานทีไรมันจะใจสั่นทุกทีเลยเราน่าจะเป็นคนที่ไวต่อคาเฟอีนมากๆเลยชอบที่จะกินชามากกว่าถึงจะใจสั่นเหมือนกันแต่มันก็ยังน้อยกว่ากาแฟและก็ชอบในรสชาติของชามากกว่าด้วยซึ่งในหนังสือนะคะก็เล่าถึงงานวิจัยของประเทศต่างๆที่ให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยค่อนข้างตรงกันเลยว่ากลิ่นเข้มของกาแฟจะช่วยให้เราผ่อนคลายส่วนกลิ่นอ่อนจะช่วยให้เราตื่นตัวจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคาเฟ่ถึงเป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆเลยกับการมานั่งชิลทำงานนั่งอ่านหนังสือซึ่งวันนี้เราก็พกหนังสือเล่มนี้มาอ่านที่ร้านนี้ด้วยกลิ่นหอมของกาแฟมันแบบขะคลุ้งมากๆเลยแต่เรากินมัทฉะนะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังทำให้เราได้พบกับอีกกลิ่นหนึ่งด้วยค่ะกลิ่นของหนังสือที่กำลังถืออยู่หนังสือก็มีกลิ่นเหมือนกันและเป็นกลิ่นที่ยังไม่มีเทคโนโลยีตัวไหนสามารถทดแทนประสบการณ์นี้ได้บางคนก็ได้กลิ่นเหมือนหนังสือเก่าบางคนก็ได้กลิ่นเหมือนแอลมอนด์ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้กลิ่นเหมือนวานิลากันถ้าทุกคนลองหยิบหนังสือที่ใกล้ตัวที่สุดตอนนี้ขึ้นมาดมดูได้กลิ่นของอะไรกันบ้างคะสำหรับเราแล้วได้กลิ่นเหมือนไม้เก่าแล้วหนังสือมันมีกลิ่นจากอะไรล่ะในเล่มนี้นะคะเขาก็แยกเอาไว้ว่ามาจาก2องค์ประกอบหลักก็คือ1กระดาษ2วัสดุที่ใช้ทำหนังสือพวกหมึกกาวต่างๆซึ่งวัสดุเหล่านี้จะมีสารกลุ่มสารอินทรีย์ระเหยง่ายเรียกว่า volatile organic compound สามารถระเหยได้ที่อุณหภูมิห้องส่วนกลิ่นกระดาษนะคะก็มาจากสารประกอบอินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในผนังเซลล์พืชเลยเด็กวิทย์คนไหน10คะแนนมันคือเซลล์อะไร คำตอบก็คือเซลลูโลสค่ะและสารประกอบอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือลิกนินที่จริงแล้วสาร2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวการที่ทำให้กระดาษเปลี่ยนสีพอมันเก็บไปนานๆแล้วเมื่อโดนอากาศร้อนโดนไฟห้องโดนไขมันจากมือที่จับอ่านก็เกิดการเร่งปฏิกิริยาได้สารเคมีที่มีกลิ่น3ตัวขึ้นคือเบนซาลดีไฮด์เมื่อสัมผัสกับอากาศได้กรดเบนโซอิกเป็นสารตัวเดียวกันอยู่ในน้ำมันแอลมอนด์นะคะก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้บางคนได้กลิ่นเหมือนแอลมอนด์และอีกตัวหนึ่งก็คือโทลูอีนกับ
เอทิลเบนซีนจะให้กลิ่นความเป็นวานิลานั่นเองซึ่งกลิ่นพวกนี้มันมักจะเกิดกับหนังสือเก่าๆส่วนหนังสือใหม่เนี่ยเราว่าก็มีแต่กลิ่นหมึกเป็นหลักเนี่ยแหละ กินกันอิ่มหนำสำราญแล้วเราก็เดินต่อมาถึงถนนทรงวาดกันค่ะแล้วกลิ่นที่เราโน้ติสได้จากย่านนี้คือกลิ่นของเงินในหนังสือนะคะก็ได้ยกบทความหนึ่งใน Wall Street Journal ว่ากลิ่นแบงค์ประกอบไปด้วยกลิ่นของหมึกกระเป๋าสตางค์หนังเหล็กในตู้ ATM แล้วก็เหงื่อบนฝ่ามือของคนนับร้อยคนมันฟังดูแบบสกปรกเนาะ แต่ว่าที่อ่านบทนี้แล้วทำให้เราคิดถึงทรงวาดเนี่ยก็เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาเล่าเงินออกมาให้เราเห็นในอีกมุมมองหนึ่งด้วยมันเป็นกลิ่นของการเดินทางผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายแบงค์ที่เราถืออยู่อาจจะถูกใช้ซื้ออาหารอร่อยให้กับครอบครัวมาหรือว่าอาจจะผ่านการซื้อของขวัญให้กับคนพิเศษหรือผ่านการหยอดตู้ทำบุญมาก่อนก็ได้แล้วเรานะคะก็ชอบประโยคนึงในหนังสือมากเลยเงินมีไว้ซื้อประสบการณ์และในตัวของเงินเองก็คงมีประสบการณ์มากมายอยู่ในตัวด้วยมันน่าสนใจนะไม่เคยแบบคิดถึงมุมมองนี้ของเงินเลยอะแล้วในช่วงตอนเย็นนะคะตอนพระอาทิตย์กำลังตกเลยเราก็มานั่งทานของจุบจิบดื่มเครื่องดื่มกันที่บาร์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วพอเห็นเมนูเนี่ยเราก็นึกถึงกลิ่นนี้เลยกลิ่นของมิ้นท์ค่ะและกลิ่นมิ้นท์จะมาคู่กับอะไรไม่ได้ถ้าไม่ใช่โซนอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะคิดถึงยาสีฟันกันใช่ไหมคะสมัยอียิปต์ยาสีฟันประกอบไปด้วยเกลือมิ้นท์ดอกไอริสแล้วก็พริกไทยส่วนที่จีนนะคะจะใช้โสมมิ้นท์แล้วก็เกลือจะสังเกตว่าเกลือกับมิ้นท์เนี่ยจะอยู่ในสีฟันมานานมากๆแล้วกลิ่นเย็นๆของมันจะช่วยหลอกสมองว่ามันเย็นเหมือนอมน้ำแข็งอยู่ในปากเพื่อเพิ่มความสดชื่นแล้วก็รู้สึกสะอาดขึ้นนั่นเองซึ่งถ้ามองในมุมมองของอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะก็คือโมฮิโตมีส่วนประกอบของไวท์รัมมะนาวแล้วก็มิ้นท์นั่นเองมันมิ้นท์แบบตะโกนสะใจมากว่ามิ้นท์ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งชิลกันที่บาร์ก็เป็นอันจบทริปนี้ค่ะมารีวิวเล่มนี้แบบเต็มๆกันค่ะทุกคน Note เป็นหนังสือที่เราไม่คาดหวังกับมันเลยว่ามันจะออกมาแล้วต้องแบบสนุกหรือว่าเป็นหนังสือที่เราชอบเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ได้เป็นคนที่สนใจเรื่องของกลิ่นมาก่อนนะคะแต่พออ่านแล้วมันกลับทำให้เราพยายามตามหากลิ่นต่างๆตามหนังสือซะงั้นเด่นๆที่เราชอบในหนังสือเล่มนี้เลยก็คือสำนวนการเขียนของผู้เขียนเขาเล่าเรื่องราวของกลิ่นออกมาแล้วเรารู้สึกถึงแพชชั่นคือคุณกันนาทีนะคะก็เปิดร้านเวิร์กช็อปปรุงกลิ่นน้ำหอมอยู่ด้วยมีแพชชั่นแล้วก็ยังมีความรู้อีกคือความรู้ทางวิทยาศาสตร์เขาแน่นมากๆเลยว่าทำไมกลิ่นนี้ถึงมีขึ้นมาได้กลิ่นนี้เกิดจากอะไรแล้วมันส่งผลกระทบต่อเรายังไงเขาเล่าออกมาแบบคนรู้ลึกแล้วก็รู้จริงแต่ในเนื้อหาที่มันเป็นความรู้แบบนี้มันกลับไม่น่าเบื่อเลยทุกคนเพราะว่าสำนวนการเล่าเขาตลกมากๆเลยไม่ได้เหมือนมาอ่านหนังสือแต่ว่าเหมือนมาเมาส์กับเพื่อนคุณกันนาทีเขาก็จะสอดแทรกมุกต่างๆมีทั้งแปลกบ้างไม่แปลกบ้างอ่านแล้วก็ยิ้มคือเป็นเล่มแรกเลยมั้งที่เราอ่านแล้วเราแบบหัวเราะในรถไฟฟ้าคือเราคิดว่าเล่มนี้ไม่จำเป็นต้องมีความสนใจเรื่องกลิ่นก็ได้เหมือนเราอ่านแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นด้วยแล้วเป็นความรู้ที่ไม่ได้แบบยัดเยียดเข้าสมองเราแต่เป็นความรู้ที่ค่อยๆทำให้เราแบบเปิดใจกับกลิ่นต่างๆนะคะแล้วก็สนุกไปกับหนังสือเล่มนี้ประทับใจมากๆเลยเป็นเล่มที่ชอบมากๆเหมาะสำหรับทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคน ไปอ่านซะสนุกจริงๆค่ะคลิปนี้ก็จะจบลงเท่านี้นะคะเป็นไงกันบ้างขอลาไปกับหนังสือเล่มนี้นะคะ Note หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็มาคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้นะ
แล้วมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย